ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาขอบคุณพี่คนหนึ่งนะครับที่เอาเรียกได้ว่าถ้าเขาจะไม่ให้ผมเอ่ยนามก็ไม่เป็นไรครับที่ให้เงินนี่มาครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะนับก่อนนะครับเป็นหนึ่งนับ2 4นะครับ2แล้วก็นับเดี๋ยวผมนับเงินก่อนนะครับเพื่อนๆแป๊บนึงนะครับนะครับที่เขาให้มาค่าอาหารมาครับ2 4 6 8 10 100พอดีครับก็สะสมไปก่อนครับสะสมจนกว่าจะได้ครบ1,000ครับแล้วก็ผมจะซื้ออาหารหมามาครับแล้วก็ขอบคุณพี่คนนี้มากครับที่ให้ตังค่าอาหารหมามาครับแล้วอันนี้แต่ยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าถุงอาหารหมาถุงใหญ่มันประมาณ990ครับก็วันนี้ผมก็มาเข้าให้หมานะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับตามนักศรัทธาครับเพื่อนๆครับนี่ครับก็ให้ได้เท่านี้ก่อนครับก็รอให้สะสมได้เยอะก่อนครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับนี่ครับเพื่อนๆนะครับผมก็ให้เขานะเพื่อนๆขอบคุณพี่เขามากนะครับคนที่เอาเรียกได้ว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านหมูกระทะครับก็ให้ที่นี่ที่แรกครับแต่ที่3ที่4ผมยังไม่สามารถเอาไปให้ได้ครับเพราะว่าอาหารมันน้อยครับเพื่อนๆนะครับมานี่มากินเร็วมากินเร็วนะครับข้าวครับผมต้องไปขอเขาแล้วครับบางทีก็ขอซื้อครับเพื่อนๆครับนั่นแหละเจอยังเขาไม่อยู่เขากลับบ้านนั่นแหละกลับบ้านอยู่นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เขามากนะครับเดี๋ยวผมจะให้นี่ครับผมให้ตามแรงศรัทธาที่ผมมีครับแล้วก็นี่ผมไปให้ทุกวันนะครับไปกับลูกชายกับลูกสาวผมครับนี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็ขอบคุณพี่คนนี้มากครับที่ให้ตังค์มา100ครับ100ก็มีค่าครับ10 บาทก็มีค่านะครับเพื่อนๆก็ยังไงมันเดี๋ยวก่อนนะเป็นหนึ่งเนาะนะครับถ้ายังไงผมก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้มากนะครับที่เขาเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะครับขอให้เขาขายดีครับแล้วก็ขอบคุณพี่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งครับนะครับพี่คนนี้มากก็คือชื่อพี่ป๋องนะครับยังไงก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วก็ขอรับบริจาคอาหารหมาอีกนะครับหมายเลขบัญชีผมนะครับ224245775ครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับถ้ายังไงผมขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับไปก่อนนะลูกเนี่ยครับผมทำเท่าที่ผมมีนะครับตอนนี้ไม่เพียงพอนะเพื่อนๆนะครับมากินแล้วมากินแล้วนะครับขาวเห็นไหมเพื่อนๆนะครับนี่ผมมาให้เขาอันนี้แค่ที่แรกยัง10 กว่าตัวเลยครับเดี๋ยวเรื่องมีอีกครับนะครับมันมีอีกต้อง100 กว่าตัวครับที่ผมต้องเลี้ยงครับเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่เพียงพอครับเพื่อนๆยังไงก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอรับจากอาหารหมานะครับเพื่อนๆนะครับเอาบุญครับผมเอาบุญ